หยิบมาเลยโอ้ทดสอบมีธงด้วยนะครับนี่อ้าวโค้งอีกจักรอบด้วยโค้งอีกรอบดูโค้งอีกจักรอบเห็นชัดไหมครับทีนี้ธงชาติไทยผืนใหญ่เลยดัดแปลงไปเรื่อยๆครับทำไม่ใช่เรื่องง่าย